Dining lights on สวัสดีครับพบกับช่อง Say I Do It Myself อีกครั้งนะครับวันนี้จะพาชม Smart Home Automation ต่างๆที่อยู่ในบ้านของเรานะครับก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยท่านใดที่มีตัวนี้ของบริษัท Amazon นะครับแนะนำให้ปิดมันก่อนมันจะมีปุ่มให้ปิดพอปิดปุ๊บจะขึ้นเป็นสีแดงนี้นะครับคราวนี้เวลาเราเรียก Alexa มันก็จะไม่ตอบสนองนะครับเพราะไม่งั้นเวลาที่ผมพูดคำว่า Alexa มันก็จะไปเด้งของคุณนะครับสำหรับผมนะครับ Smart Home ให้เราหลักๆ2อย่างคือ1คือ security 2คือความสะดวกสบายนะครับความสะดวกสบายเช่นยกตัวอย่างก็ไอตัว Robot Vacuum Cleaner ตัวนี้นะครับ Alexa ask Roborock to start cleaning Start cleaning. Starting to clean. เวลาพูดถึง Smart Home นะครับสิ่งหนึ่งที่คนจะคิดถึงก่อนเลยก็คือเรื่องแสงสว่างหรือว่า Light นะครับวันนี้เรามี Light Bulb 3 ตัวนะครับ3ยี่ห้อที่จะมาลองเปรียบเทียบกันดูว่า performance จะเป็นยังไงตัวนี้ของ Philips Hue นะครับเป็นตัวที่แพงที่สุดตัวนี้ของ TP-Link ก็จะถูกลงมาหน่อยน่าจะประมาณ500นะครับตัวนี้ของ Treat Lifeเป็นน่าจะราคาประมาณ 200-300 นะครับโดยการคอนโทรลหลอดไฟพวกนี้นะครับหลักๆเราก็ทำได้จากแอปของบริษัทพวกนี้ที่เขาทำมานะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วมันจะง่ายขึ้นถ้าเรามี Smart Home Hub เช่นของ Amazon ของ Google หรือว่าของ Apple นะครับโดยบ้านของเราเนี่ยใช้ Ecosystem ของ Amazon นะครับหรือว่าของ Alexa ตัวนี้นะครับเรียกว่าAmazon Echo Dot นะครับเป็นตัวแรกๆเลยที่ออกมาแล้วก็เล็กๆอย่างนี้มีลำโพงนะครับแล้วก็มีปุ่ม Control ทั่วไป Control Volume Up and Down เปิดปิดนะครับตัวนี้เรียกว่าEcho Plus พวกอินเทอร์เฟซเนี่ยจะเหมือนกับตัวนี้เลยตัวแรกตัว Dot แต่ว่าลำโพงเขาจะใหญ่ขึ้นดังนั้นเวลาฟังเพลงหรือว่าเวลามีเสียงต่างๆออกมาครับมันก็จะชัดกว่าดังกว่าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดที่เราเพิ่งได้มานะครับเรียกว่า Echo Show ก็คล้ายๆกันเลยแค่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือมีจอ LCD นะครับแล้วก็ตัวข้างหลังก็จะเป็นลำโพงทั้งหมดเราจะใช้ตัวนี้คอนโทรลแสงของเรานะครับ Alexa dining lights on Alexa change dining lights to cool white Alexa change dining lights to warm light Alexa change dining lights to white Alexa change dining lights to red Alexa change dining lights to green Alexa dining lights off เป็นไงครับพอเดากันได้ไหมครับว่าไหนเป็นอันไหนมาเฉลยกันเลยแล้วกันนะครับตัวกลางนะครับเป็นของ Philips Hue ซึ่งผมลืมไปว่ามันเป็นหลอดที่ไม่มีสีนะครับตอนที่ซื้อมาตัวทางนี้นะครับตัวขวาเป็นของ TP-Link ก็คือเป็นตัวที่แพงระดับกลางส่วนตัวทางนี้นะครับเป็นตัวที่ถูกที่สุดการสังเกตของผมนะครับคือการ response ของคำสั่งเนี่ยตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยจะช้าที่สุดแล้วก็ในสีที่เทียบกันได้ก็คือสีเฉดต่างๆของสีขาวเนี่ยตัว Philips Hue ที่แพงที่สุดเนี่ยจะแสดงความแตกต่างระหว่าง different shade of white ได้ดีที่สุดนะครับน้ำส้มหมด Alexa add orange juice to shopping list I added orange juice to your shopping list. Alexa
Add milk to shopping list You already have milk on your shopping list. สำหรับ Alexa ตัวที่มีหน้าจอแบบ Echo Show ตัวเนี้ยมันก็จะสามารถระหว่างที่พูดกับเราเนี่ยมันก็จะโชว์ในหน้าจอได้ด้วย ในกรณีที่เราอยู่ในห้องครัวนะคะเราก็สามารถสั่ง Alexa kitchen lights on ทีนี้ในกรณีที่เราทำอาหารนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้กำลังจะต้มไข่เราก็สามารถสั่ง Alexa เนี่ยให้จับเวลาได้ Alexa timer for 6 minutes 6 minutes, starting now. Alexa how much time left on the timer You have 10 seconds left on your 6-minute timer. A few inches later. Alexa stop เราสามารถกรุ๊ปหลายอย่างเข้าไปในกลุ่มหนึ่งเช่นตอนที่เดโมให้ดูตอน Dining Lights นะครับตอนนั้นเรากรุ๊ปหลอดไฟ3หลอด3ยี่ห้อเข้าไปในกลุ่มเดียวกันที่เรียกว่า Dining Lights นอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถใช้เจ้าตัวเนี้ยเป็นรูทีนได้เช่น Alexa movie timeรูทีนนี้นะครับทำ3อย่างก็คือ 1. มันพูดว่า it's movie time 2. Christmas tree light นะครับ on แล้วก็ทีวีก็ turn on ด้วยสำหรับอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้มีความสมาร์ทอยู่ในตัวมาก่อนนะครับอย่างเช่นตัว Christmas tree light เนี่ยเราใช้ตัวนี้เรียกว่า smart plug นะครับยี่ห้อของเราที่ใช้อันนี้คือ Vimo แต่ว่าก็ตอนนี้ก็มีหลายยี่ห้อมากในตลาดนะครับสิ่งที่ตัวนี้ทำเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดได้แล้วสามารถลิงก์กับ Alexa ได้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือการควบคุมอุณหภูมิในบ้านนะครับเราใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Ecobee นะครับ Alexa what's my Ecobee auto setting Okay, here's Ecobee Plus. Your thermostat is in auto mode, trying to keep your home between 70 and 78 degrees. และนี่นะครับก็คือหน้าตาของเจ้า Ecobee ที่ติดอยู่กับผนังนะครับอย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับตอนนี้อุณหภูมิเซตติ้งอยู่ที่70ถึง78และตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่73เราก็สามารถดูอุณหภูมิภายนอกนะครับ55องศาอีกอย่างหนึ่งที่ Ecobee มีนะครับก็คือในตัวของมันเองเนี่ยมันก็มีเซ็นเซอร์ในตัวอยู่แล้วแต่ว่าเรามีเจ้าตัวเล็กตัวนี้ที่วางไว้ตามห้องต่างๆนะครับตัวนี้ทำหน้าที่2อย่างก็คือเป็น motion sensor แล้วก็ temperature sensor นะครับเช่นตอนที่เราจะเข้านอนละมัน detect ได้ว่าเราอยู่ในห้องนอนแล้วอุณหภูมิของห้องนอนคืออะไรดังนั้นมันจะปรับอิงตามอุณหภูมิที่คนอยู่นะครับระบบ security ของบ้านเรานะครับเราใช้ระบบที่เรียกว่า Ring เนี่ยก็มันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่รอบบ้านเรานะครับแล้วก็รวมถึงหน้าบ้านด้วยแต่ของหน้าบ้านเนี่ยมันทำตัวเป็นกระดิ่งได้ด้วยนะครับดังนั้นเวลามีคนมากดกริ่งเนี่ยมันก็จะสามารถลิงก์มาที่มือถือของเราได้หรือว่าลิงก์มาที่ Alexa เพื่อบอกเราว่ามีคนอยู่หน้าบ้านได้ด้วยครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นปุ่มสีเขียวสีแดงนะครับเราสามารถคุยกับคนที่อยู่หน้าบ้านเราได้เช่นสมมุติมีไปรษณีย์มาเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเนี่ยเรากำลังจะกลับบ้านนะคุณไม่ต้องไม่เป็นไรวางของได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอีกระบบที่เรามีนะครับคือระบบ DSC System มันจะติดเซ็นเซอร์ไว้รอบๆบ้านของเราแล้วก็ที่หน้าต่างที่ประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นเวลามีคนเข้าออกมันก็จะมีเสียงบีปแล้วถ้าเวลาสมมุติเราออกนอกบ้านเรา arm the system ไว้นะครับมันก็จะสามารถ
แจ้งไปยังบริษัท Security ที่เราจ้างไว้นะครับ ได้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเปิดนะเป็นคนอื่นเป็นขโมยเข้ามาบ้านเรา แต่ว่าถ้าเราอยู่บ้านมันก็จะมีเสียงบีบเหมือนเมื่อกี้นะครับ คือเราก็จะรู้ได้ว่าโอเคมีคนปิดเปิดประตูปิดเปิดหน้าต่าง Alexa good night โอเคครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับเป็นการทัวร์ automation หรือว่า smart home รอบๆบ้านของเราใครมีความคิดเห็นข้อแนะนำหรือว่าคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ Meditation on Amazon Music.